ว่าจะตัดไม่ยอมตัดขึ้นสูงเลยขึ้นสูงอย่างนี้ไปเลยมันพูดเก่งเลยเอาอีกเหรอให้มันกลมๆนะให้มันเรียบมันท้าทายกันนะไม่เป็นไรก็ช่างเลยเดี๋ยวเราก็จับกลุ่มใส่บาตรตอนนี้เราไม่ยอมกับหูเนี่ยขึ้นมาเลยแม่มือจับหูด้วยสิตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันได้ไหมแม่ต้องสอนให้ถึงขั้นนี้ก็กลัวจะโดนเนื้ออ้วนเนี่ยคอเป็นชั้นๆอ้วนเนี่ย2-3 วันมันก็หายแล้วผมยาวต้องแบบว่าสไลด์ขึ้นไปเนี่ยอะไร
เสร็จก็เอาตอนหลับมีแค่นั้นแค่ไว้อยู่เฉยๆนะครับดูบินนั่งกันด้วยไม่ต้องกลัวผมเฉยๆพี่สายฟ้าไม่เป็นไรสายฟ้าครับเอามือออกพี่ไฟฟ้านับ1 ถึง 10ให้แม่ฟังเลยหวานแม่ขึ้นสูงไปเลยนั่นแหละจับไปเลย
ครับพี่แต่ฟ้าอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วครับจึงเดียวเสร็จแล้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 วสูงไปเลยมันก็ยาวดังให้กันบอกว่าสั้นไปเลย